การขัดนะครับเริ่มด้วยใช้เครื่อง Double Action นะฮะถ้าโป๊แบบน่าเกลียดโป๊หนาโป๊ไม่สวยเนี่ยใช้เบอร์80ลงแต่ถ้าโป๊เรียบผิวดีให้ใช้120ได้เลยนะครับแต่ก่อนการขัดทุกครั้งต้องใช้ไกด์โค้ดตัวนี้นะครับมันคือผงคาร์บอนนั่นเองชื่อก็บอกแล้วไกด์เนาะไกด์แปลว่านำทางเอาคาร์บอนนะครับทาที่บริเวณชิ้นงานที่เราจะทำการขัดมันจะบ่งบอกอะไรเราฮะเวลาเราขัดตรงไหนที่มันสูงเวลาเราขัดเสร็จตรงนั้นมันก็จะออกไปใช่ไหมไอ้ตรงที่เหลือดำๆแสดงว่ามันต่ำกว่าเราต้องขัดจนกว่าไกด์โค้ดมันจะหายไปไม่ใช่ตะบี้ตะบันไปฝนไกด์โค้ดให้หายนะต้องขัดให้เรียบเรียบขัดไปเรื่อยๆจนเรียบจนไกด์โค้ดมันหายไปพอเปลี่ยนกระดาษทรายเป็น220ก็ต้องทาไกด์โค้ดก่อนเช่นเดียวกันทุกครั้งที่เปลี่ยนเบอร์กระดาษทรายไกด์โค้ดไม่มีทำไงฮะสเปรย์ก็ได้ฮะสีสเปรย์สีดำโปรยบางๆก็ได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันแต่ต้องขัดออกให้หมดนะฮะถ้าเป็นสีสเปรย์เพราะสีสเปรย์เป็นมันเคจะส่งผลถ้าขัดไม่หมดผิวสีโป๊โอเคนะครับขัด120ประมาณ 80% ไม่ต้องถึงกับเรียบหลังจากนั้นให้ใช้220หรือ240ใช้บล็อกนะครับแล้วก็ขัดให้เรียบข้อควรระวังในการใช้กระดาษทรายจากเครื่องขัดนะฮะต้องระวังด้วยแล้วก็ต้องคุมพื้นที่การขัดให้ดีหมายความว่าเครื่องขัดอ่ะมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมเราต้องดูถ้าเราจะเอาปลายด้านนอกมาตรงแผลระวังตรงอีกด้านหนึ่งจะไปสร้างแผลให้เราด้วยนะครับแทนที่เราจะขัดด้านเนี้ยขัดเพลินเลยที่แผลเราไอ้ตรงตูดนะรอบมุมประตูไปแล้วเราทำมุมนี้คือไม่ตกสักทีทำมันวนเลยวนมานะต้องระวังให้เหมาะสมนะครับเคลื่อนที่ในแนวเฉียงเพื่อป้องกันรอยลึกอันนี้คือเอาภาพมาให้เห็นรอยกระดาษทรายว่าแต่ละรอยเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อผิวสีนะครับตอนที่เป็น120เนี่ยมันก็จะผิวมันก็จะขรุขระเนาะหยาบรอยลึกนะครับพอ220เนี่ยมันก็จะค่อยๆเรียบขึ้นนะครับ400 500นี่ก็จะเริ่มเรียบแล้วนะครับพ่นสีได้ตรงนี้นะครับความหยาบมันไปดูความแตกต่างนี่คือไกด์โค้ดที่บอกไปนะครับทาบางๆก็พอนะครับถึงเวลาจะทาถ้าดำพึดนะฮะไม่ต้องนะฮะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ทาบางๆนะครับเพื่อสังเกตความเรียบและรอยเส้นกระดาษทราย